สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วในรายการธรรมะในโลกทำงานรายการที่จะพาเราทุกคนย้อนกลับไปทบทวนความดีที่อาจดูเล็กในสายตาคนอื่นแต่ยิ่งใหญ่เสมอในใจของเราเองค่ะใช่แล้วครับวันนี้เรามีเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าเติ้ลเขาไม่ใช่คนพูดเก่งไม่ได้เรียนจบจากสถาบันหรูไม่ได้เป็นคนที่คนในวงประชุมต้องหันไปหาเวลาจะขอคำเด็ดๆแต่สิ่งที่เติ้ลมีคือความสัตย์ซื่อที่มั่นคงอย่างเงียบใช่แล้วค่ะเติ้ลเป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจด้านพลังงานแห่งหนึ่งค่ะเขาเป็นคนละเอียดมากทุกตัวเลขผ่านการตรวจสอบหลายครั้งหลายขั้นตอนเพราะสำหรับเขาความถูกต้องมากกว่าความถูกใจเสมอค่ะ ๆจนกระทั่งวันหนึ่งเขาตรวจพบว่าในรายงานผลคาดการณ์การใช้พลังงานระยะยาวที่กำลังจะถูกส่งต่อให้กระทรวงมีการปรับตัวเลขให้น้อยเกินจริงโดยไม่อิงกับข้อมูลที่มีแต่เพื่อให้แผนการลงทุนเครือข่ายผ่านไปได้ง่ายขึ้นแล้วทีนี้เติ้ลจะทำยังไงล่ะครับคิดค่ะเติ้ลคิดอยู่นานก่อนที่จะเดินไปบอกหัวหน้าตรงๆว่าตัวเลขนี้มันอ่อนเกินจริงครับเราอาจประเมินต่ำกว่าความต้องการจริงมากแต่สิ่งที่เขาได้กลับมาคือคำตอบสั้นๆว่าอย่าพยายามฉุดแผนแห่งชาติด้วยความคิดเล็กๆของนายเป็นงั้นไปครับและหลังจากนั้นเติ้ลก็ถูกกันออกจากวงประชุมที่สำคัญถูกตัดบทกลางที่ประชุมและก็ถูกซุบซิบว่าจะพูดความจริงไปทำไมถ้าไม่มีใครอยากฟัง เติ้ลเกือบยอมแพ้นะคะเพราะใครจะไปคิดว่าการยืนข้างความจริงจะทำให้เรากลายเป็นคนนอกใช่แล้วครับเติ้ลก็รู้สึกหงุดหงิดแต่ก็ทำอะไรไม่ได้แต่แล้วครับก็มีเหตุการณ์เล็กๆที่เปลี่ยนใจเขาวันหนึ่งเขาไปร่วมงานวันเกิดน้อยบอยลูกชายของเพื่อนที่เป็นครูน้องบอยเดินเข้ามาบอกกับเขาว่าผมอยากเรียนพลังงานเหมือนอาร์เติ้ลครับเพราะอยากทำให้ไฟไม่ดับในหมู่บ้านอีก เติ้ลมองเห็นแผนที่ประเทศไทยที่แปะอยู่ริมผนังและมีโพสต์อิทเล็กๆที่เขียนว่าอาเติ้ลพลังงานที่มองไม่เห็นเป็นภาพที่น้องบอยวาดให้ค่ะโอ้โหได้ใจมากเลยครับแน่นอนว่าเติ้ลยืนมองดูโพสต์อิทและยิ้มอยู่เงียบๆคนเดียวนาทีนั้นเขาก็เข้าใจในทันทีว่าความสัตย์ไม่ต้องดังก็ได้ขอแค่มันยังมีอยู่และไม่หายไปไหนค่ะและในเดือนต่อมาเมื่อระบบของกรมเกิดปัญหาเพราะข้อมูลที่ถูกขัดเกลาเกินไปมีเพียงแต่รายงานของเติ้ลเท่านั้นที่แม้จะไม่สวยหรูแต่ก็ตรงพอจะอุดรอยรั่วได้ทันค่ะครับทำให้วันนั้นคำพูดของเติ้ลกลับมามีเสียงอีกครั้งไม่ใช่เพราะเขาดังกว่าใครแต่เพราะเขายังยืนหยัดอยู่กับความจริงมาตลอด นี่แหละค่ะคุณผู้ฟังคือสัจจาบารมี ไม่ใช่แค่พูดความจริง แต่คือการยืนหยัดอยู่กับความจริง แม้ไม่มีใครยืนอยู่ข้างเรา ครับในโลกของการทำงานบางทีความจริงก็ไม่ได้ถูกยอมรับในทันทีบางครั้งมันต้องรอเวลารอวันที่ทุกอย่างพังแล้วคนจึงหันกลับมาอ่านรายงานฉบับเดิมที่มีชื่อของคนเงียบๆคนหนึ่งที่ไม่เคยทิ้งความจริงครับค่ะ และเช้าวันนี้เราขอเป็นกำลังใจให้ใครก็ตาม ที่กำลังยืนอยู่เคียงข้างความจริง แม้ว่าจะยังไม่มีใครฟัง เพราะสิ่งที่คุณทำอาจเป็นรากฐานเงียบๆที่ช่วยพยุงโลกนี้ไว้ไม่ให้พัง ครับบางครั้งความสัตย์ซื่ออาจไม่พาไปสู่ตำแหน่งที่ใหญ่โตแต่มันจะพามาถึงใจที่ไม่ต้องละอายเมื่อต้องอยู่กับตัวเอง ขอให้วันนี้คุณกล้าพูดความจริงแม้ไม่มีใครพยักหน้าเพราะคำจริงไม่ต้องดังก็ได้ขอแค่มันไม่หายไปค่ะครับสำหรับวันนี้ธรรมะในโลกทำงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะ